การอัปเดตเวอร์ชันโปรแกรม Mac 5ผ่านไฟล์ Setup วิธีการดูหมายเลขเวอร์ชันของโปรแกรม Mac 5ให้ดูที่แถบด้านล่างซ้ายมือซึ่งจะแสดงเลขเวอร์ชันหน้าต้นปีบัญชีของโปรแกรมวิธีการอัปเดตเวอร์ชันให้ออกจากการใช้งานโปรแกรมจากนั้นให้มาที่ไฟล์ Setup ที่เราจัดเก็บไว้ใน Drive ในการอัปเดตเวอร์ชันให้ทำการอัปเดตเวอร์ชันทุกเครื่องที่มีการใช้งานโปรแกรม Mac 5ของแต่ละท่านใช้วิธีการดับเบิลคลิกกด Next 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 ไปเรื่อยๆจนโปรแกรมทำการ i n นสตอลทับ เมื่อทำการ Install ทลชัเรียบร้อยโปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างให้เรากด Finish เท่านี้ก็จะเป็นการอัปเดตเวอร์ชันเรียบร้อยผ่านไฟล์ Setup